สวัสดีครับวันนี้ผมยอมรับตรงๆเลยนะครับว่าเป็นการรีวิวนาฬิกาที่ผมมีความรู้สึกตื่นเต้นดีอกดีใจยังไงแบบบอกไม่ถูกคือด้วยความที่เราสะสมนาฬิกามาสักระยะหนึ่งแล้วเนี่ยเรามีนาฬิกาหลายๆเรือนก็เลยทำให้ความรู้สึกว้าวเวลาเราได้เห็นนาฬิการุ่นต่างๆเนี่ยมันก็เริ่มจะลดน้อยลงแต่ไม่ใช่กับเจ้านาฬิการุ่นนี้นะครับคือครั้งแรกที่ผมได้ยินว่าไซโก้จะออกนาฬิกา Limited Edition สำหรับประเทศไทยเนี่ย เดิมทีเดียวผมก็รู้สึกว่าน่าสนใจนะแต่ก็ไม่ได้ว้าวอะไรมากจนได้มาเจอตัวจริงเนี่ยต้องบอกเลยว่านี่แหละคือสิ่งที่ทำให้นาฬิกาไซโก้เนี่ยเป็นที่หลงรักของไม่ใช่เฉพาะคนไทยนะครับจริงๆแล้วไซโก้เขามีแฟนอยู่ทั่วโลกโดยเฉพาะฝรั่งที่เป็นยูทูบเบอร์ทำรีวิวนาฬิกาเนี่ยแทบทุกคนที่ผมเห็นเนี่ยเขาว้าวแล้วก็ชื่นชอบไซโก้เอามากๆแต่โดยส่วนตัวของผมก็อย่างที่เพื่อนๆเห็นนะครับต้องยอมรับว่าในคอลเลกชันของผมเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นนาฬิกาจากฝั่งสวิตเซอร์แลนด์ด้วยความที่ผมเป็นคนชอบงานดีไซน์ชอบความเนี๊ยบนะครับที่ผ่านๆมาในอดีตเนี่ยไซโก้เองเขาอาจจะยังไม่ได้เน้นเรื่องงานดีไซน์หรือว่าความเนี๊ยบความละเอียดของเจ้าตัวนาฬิกามากนักด้วยความที่ปรัชญาอย่างหนึ่งที่ไซโก้เขายึดถือมาตลอดก็คือทำนาฬิกาที่คนสามารถนำไปใช้งานและเข้าถึงได้ง่ายแต่ในยุคหลังๆเนี่ยไซโก้เองก็เริ่มรู้ว่าจำเป็นจะต้องปรับตัวเพื่อแข่งขันกับนาฬิกาแบรนด์สวิตเซอร์แลนด์เพราะฉะนั้นเรื่องดีไซน์ของนาฬิกาเนี่ยเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ระยะหลังๆไซโก้ให้ความสำคัญมากๆอย่างเจ้าไซโก้ซูโม่ที่เป็นพื้นฐานของนาฬิกาเรือนเนี่ยจริงๆแล้วผมก็เคยมีในคอลเลกชันนะครับด้วยความที่เขาเป็นนาฬิกาที่มีดีไซน์สวยงามรูปร่างหน้าตาสวยแต่ด้วยความที่ผมมีนาฬิกาสไตล์เนี่ยอยู่ในคอลเลกชันหลายเรือนก็เลยทำให้ผมมีโอกาสหยิบเจ้าซูโม่ตัวธรรมดาเนี่ยมาใส่น้อยไปสักนิดนึงเลยทำให้ผมขายออกไปนะครับแต่ไม่รู้เป็นเพราะอะไรนะครับแวบแรกที่ผมเห็นเจ้าซูโม่ลิมิเต็ดอีดิชั่นเรือนเนี่ยผมกลับรู้สึกแตกต่างจากเจ้าซูโม่ตัวธรรมดาอย่างสิ้นเชิงเลยนะครับจนผมแอบสงสัยว่าไซโก้แอบไปทำอะไรกับนาฬิกามาหรือเปล่าเลยทำให้นาฬิกาออกมาดูสวยขนาดนี้เจ้าเรือนเนี่ยดูสวยผิดหูผิดตาจนถึงขนาดที่ผมอยากทำรีวิวเปรียบเทียบเลยแต่ด้วยความที่ผมไม่มีนาฬิกาซูโม่อยู่ในมือตอนเนี้ยนะครับก็เลยยังไม่ได้เอามาเปรียบเทียบให้ดูแต่ถ้ามีโอกาสผมจะเอามาเปรียบเทียบให้ดูว่าอะไรที่ทำให้เจ้าไซโก้ลิมิเต็ดอีดิชั่นเรือนเนี่ยเป็นนาฬิกาที่ดูดีเป็นพิเศษและก็แน่นอนแหละนะครับด้วยความที่เขาเป็นนาฬิกา Limited Edition มีราคาขายแพงกว่านาฬิกาปกติเพราะฉะนั้นสเปคของวัสดุสเปคต่างๆก็จะมีการอัปเกรดขึ้นมาอย่างเช่นที่เห็นชัดๆเลยนะครับก็จะใช้กระจกซับไฟร์คริสตัลมีไซคลอปด้วยก่อนจะเข้ารีวิวเนี่ยโดยธรรมเนียมปกติผมจะพูดถึงประวัติความเป็นมาของแบรนด์ก่อนแต่ด้วยความที่แบรนด์ไซโก้เนี่ยเป็นนาฬิกาที่มีประวัติศาสตร์ยิ่งใหญ่ยาวนานมากจนถ้าผมพูดถึงประวัติศาสตร์ของไซโก้เนี่ยก็จะทำให้คลิปเนี่ยมันยาวเกินไปมากผมก็เลยขอยกยอดแยกออกไปทำคลิปประวัติความเป็นมาของไซโก้ต่างหากนะครับเพื่อนๆติดตามดูได้ผมขอยกตัวอย่างความสำคัญของไซโก้อย่างนี้นะครับเพื่อนๆอาจจะเคยได้ยินหรือว่าในหลายๆคลิปที่ผมรีวิวนาฬิกาแบรนด์สวิตเซอร์แลนด์เนี่ยจะได้ยินผมพูดว่าควอตไคสิตหรือว่าวิกิตนาฬิกาควอตเจ้าวิกิตเนี่ยมันยิ่งใหญ่ขนาดไหนนะเหรอมันยิ่งใหญ่ขนาดทำให้นาฬิกาหลายๆแบรนด์นะครับแทบจะล้มหายตายจากหรือว่าล้มหายตายจากไปเลยอย่างเช่นเจ้านาฬิกาแบรนด์ที่ผมรีวิวไปก่อนหน้าเนี่ยหลังจากเกิดวิกฤตคอร์สเนี่ยก็แทบจะเอาตัวไม่รอดจนต้องขายกิจการและนี่ก็เป็นวิกฤตที่ทำให้นาฬิกาหลายๆแบรนด์ของสวิสนะครับแบรนด์ใหญ่ๆเลยเนี่ยต้องมารวมตัวกันเกิดกลุ่มสวอตกรุ๊ปกลุ่มนู่นนี่นั่นก็เพราะว่าต้องการจะเอาตัวรอดจากวิกฤตควอตครั้งนี้ให้ได้ทางฝั่งสวิตเซอร์แลนด์เนี่ยเขาเรียกว่าวิกฤตควอตหรือควอตไคซิสนะครับแต่ในทางกลับกันทางฝั่งญี่ปุ่นเนี่ยเขาเรียกว่ายุครุ่งเรืองของไซโก้และนี่ก็เป็นตัวอย่างที่ทำให้เราเห็นชัดเจนนะครับว่าไซโก้เนี่ยเป็นแบรนด์ที่มีความสำคัญต่อวงการนาฬิกาโลกมากและก็แน่นอนแหละว่าแบรนด์ไซโก้เนี่ยเป็นแบรนด์ที่คนรักนาฬิกาทั่วโลกชื่นชมและยอมรับเป็นอย่างมากโอเคเดี๋ยวจะยาวไปกว่านี้นะครับเรามาเข้าถึงสเปคกันเจ้านาฬิกาเรือนเนี่ยมีชื่อรุ่นว่า Seiko Prospect Thailand 30 Anniversary Limited Edition มี Reference Number SPB 247J ชื่อรุ่นของเขาเนี่ยก็บอกชัดๆอยู่แล้วนะครับว่าเป็นรุ่นที่ผลิตออกมาจำนวนจำกัดสำหรับประเทศไทยเพื่อฉลองครบรอบ30 ปี
ปีโดยเฉพาะโดยคอนเซปต์งานดีไซน์ของตัวนาฬิกาเนี่ยได้รับแรงบันดาลใจมาจากประเพณีผีตาโขนที่มีเอกลักษณ์โดดเด่นของภาคอีสานโดยได้นำทั้งสีสันและลวดลายของการแต่งตัวผีตาโขนเนี่ยมาเป็นแรงบันดาลใจในการดีไซน์นาฬิการุ่นนี้ซึ่งเป็นเรือนแรกในคอลเลกชันเรียลไทยนะครับเพิ่งวางขายเมื่อวันที่28สิงหานี่เองแล้วด้วยความที่เขาเป็น Limited Edition มีเพียง 1,991 เรือนเนี่ยผมเลยรีบจับมารีวิวให้เพื่อนๆได้ดูนะครับเผื่อว่าต่อไปในอนาคตมันฮิตฮอตเพื่อนๆจะได้ยังพอหาซื้อได้ทันนะครับซึ่งถ้าเพื่อนๆที่ติดตามผมมาตลอดเนี่ยจะรู้ว่าผมเป็นคนที่ไม่ได้สนใจเรื่องซื้อนาฬิกามาเก็งกำไรนะครับแต่กับเจ้าไซโก้ซูโม่ผีตาโขนเนี่ยมันทำให้ผมรู้สึกว่าไม่ได้แล้วต้องรีบซื้อก่อนเดี๋ยวมันจะราคาพุ่งกระฉูดไปกว่านี้แล้วด้วยความที่เจ้านาฬิกาซูโม่ผีตาโขนเนี่ยมีพื้นฐานมาจากนาฬิกาซูโม่เพราะฉะนั้นแน่นอนแหละเคส diameter หรือขนาดตัวเรือนของเขาเนี่ยก็จะมีขนาดเท่ากันกับรุ่นมาตรฐานคือ45มิลลิเมตรมีขนาดหูสายถึงหูสายอยู่ที่ราวๆ52มิลลิเมตรนะครับเพราะฉะนั้นเพื่อนๆไม่ต้องแปลกใจนะครับว่าทำไมไซโก้เรือนเนี่ยมีขนาด45มิลลิเมตรแต่เวลาใส่อยู่บนข้อมือขนาด7นิ้วของผมเนี่ยมันดูไม่ได้ใหญ่ขนาดนั้นหรือว่าดูใกล้เคียงกับพวกนาฬิกาขนาด43มิลลิเมตรทั่วไปเพราะว่าหูสายถึงหูสายของเขาเนี่ยไม่ได้กลางมากมีขนาดลักวิดหรือว่าขนาดความกว้างของหูสายเนี่ยคือ20มิลลิเมตรเพราะฉะนั้นสบายมากเพื่อนๆสามารถหาสายมาใส่ได้อย่างเยอะแยะมากมายมีความหนาของตัวเรือนอยู่ที่13มิลลิเมตรนะครับซึ่งสำหรับผมเนี่ยผมว่าเป็นขนาดความหนากำลังดีเรือนนี้กันน้ำได้ในระดับ200เมตรนะครับก็สมกับเป็นนาฬิกาดำน้ำให้เม็ดมะยมเป็นแบบสกูดาวคราวหรือว่าเม็ดมะยมเป็นแบบขันเกลียวนะครับฝาหลังเป็นแบบสกูดาวเหมือนกันคือฝาหลังแบบขันเกลียวที่ฝาหลังเนี่ยจะมีการแกะสลักรูปสึนามิที่เป็นเอกลักษณ์โดดเด่นของไซโก้ไว้นะครับแต่ที่สำคัญที่พิเศษเนี่ยก็คือมีการแกะสลักรูปหน้ากากของผีตาโขนไว้แล้วก็จะเขียนบอกไว้ชัดเจนเลยนะครับว่าเรือนนี้เป็น Limited Edition คือเขาจะผลิตจำนวนจำกัดนะครับแค่ 1,991 เรือนตัวเลข 1,991 เรือนเนี่ยก็ได้มาจากปีคศในการก่อตั้งบริษัทไซโก้ประเทศไทยคือ 1,991 ก็เลยเอาตัวเลขนั้นเนี่ยมาเป็นตัวเลขในการผลิตด้วยให้เครื่อง 6R35 นะครับซึ่งเป็นเครื่องในระดับกลางถึงสูงของไซโก้รุ่นใหม่ละเราจะเห็นเจ้าเครื่องรุ่นนี้อยู่ในนาฬิกาไซโก้ในระดับ 2-30,000 บาทขึ้นไปถ้าเราไปดูยูทูบเบอร์ต่างประเทศเนี่ยเขาจะให้ความซูฮกให้การยอมรับมากๆว่าเครื่องรุ่นนี้เป็นเครื่องที่ถึกทนอีกรุ่นหนึ่งของไซโก้เลยซึ่งจะเป็นเครื่องที่อัปเกรดจากเครื่อง 6R15 ที่ได้รับความนิยมมายาวนานนะครับโดยจุดหลักๆที่อัปเกรดขึ้นมาก็คือการสำรองพลังงานนะครับจากเดิม 6R15 เนี่ยสำรองพลังงานได้50ชั่วโมงเจ้าไซโก้ 6R35 เนี่ยก็จะสำรองพลังงานได้70ชั่วโมง70ชั่วโมงนี่ดียังไงแหละครับก็ดีตรงที่ถ้าเราใส่นาฬิกาทุกวันนะครับแต่ว่าวันเสาร์อาทิตย์เราไม่ได้ทำงานเราถอดนาฬิกาวางไว้เนี่ยผ่านไป2วันคือ48ชั่วโมงเนี่ยเราหยิบนาฬิกากลับมาใส่นาฬิกาเลยเนี่ยก็ยังเดินดูได้สบายๆและอีกจุดหนึ่งนะครับที่สำคัญนะครับคือปกติเวลานาฬิกาเราลานออนเนี่ยปกติเขาจะเดินเร็วขึ้นกว่าเดิมมากตรงจุดนี้ก็เป็นสาเหตุที่ทำไม COSC ถึงให้ความสำคัญกับการทดสอบความเที่ยงตรงของนาฬิกาหลังจากพลังงานสำรองหมดไปครึ่งหนึ่งก็เพราะว่าพอพลังงานสำรองอ่อนๆเนี่ยนาฬิกามักจะเดินเพี้ยนกว่าเดิมมากเพราะฉะนั้นโดยทั่วไปนาฬิกาที่มีกำลังงานสำรองเยอะๆเนี่ยโดยปกติก็มักจะเก็บรักษาความเที่ยงตรงได้ดีกว่าเพราะว่ามีโอกาสที่พลังงานสำรองจะอ่อนน้อยกว่าตัวเครื่องจะเดินด้วยความถี่ 21,600 ครั้งต่อชั่วโมงนะครับใช้โรเตอร์แบบ bidirectional ก็คือว่าหมุนขึ้นลานได้ทั้ง2ทางก็ทำให้เราใส่ไปเนี่ยแล้วเขาก็จะขึ้นลานได้เร็วขึ้นเจ้าเครื่องรุ่นนี้ก็จะสามารถทนทานต่อสนามแม่เหล็กได้60เกาส์ใช้ช็อคซิสเต็มแบบ Dia Shock นะครับฟีเจอร์อีกอย่างที่จำเป็นต่อการใช้งานก็คือสามารถแฮกเข็มวินาทีได้นะครับรวมถึงสามารถขึ้นลานด้วยมือได้ซึ่งจริงๆเจ้าเครื่องที่อยู่ในนาฬิกาเรือนเนี่ยก็คือเครื่องตัวเดียวกับเครื่องที่อยู่ในนาฬิกาไซโก้ซูโม่รุ่นปกตินั่นแหละแต่ความพิเศษของเจ้าเรือนนี้อย่างที่ผมเกริ่นไว้ในตอนต้นนะครับให้กระจกเป็นแบบแซฟไฟร์คริสตัลกันรอยขีดข่วนแล้วและที่สำคัญมีไซคลอปด้วยนะครับให้พื้นหน้าปัดเนี่ยมีการแกะลายไว้นะครับเป็นสีดำผมเรียกลายไม่ถูกนะครับเพื่อนๆดูจากรูปได้เลยเพราะฉะนั้นเวลาเล่นจับกับแสงเนี่ยเขาจะดูสวยงามเป็นพิเศษซึ่งตรงนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่อัปเกรดจากรุ่นพื้นฐานธรรมดาที่เป็นหน้าปัดแบบเรียบๆนะครับดูเหมือนเป็นดีเทลเล็กๆน้อยๆแต่ว่าสร้างความแตกต่างอย่างมากมายมหาศาลเลย
ใช้การบอกเวลาแบบ3เข็มปกติเลยนะครับทั้ง3เข็มเนี่ยจะมีการแต้มสารเรืองแสงไว้นะครับโดยตัวเข็มเนี่ยเป็นสีทองรับกับหลักชั่วโมงที่เป็นสีทองและก็รับกับมาร์กบอกนาทีของบริเวณขอบเบเซลอินเสิร์ตมาบวกกับการใช้ขอบเบเซลอินเสิร์ตนะครับเป็นสีดำแดงตัดกับสีทองมันทำให้มันกลายเป็นนาฬิกาที่มีการใช้เฉดสีที่ลงตัวมากๆนะครับสำหรับผมนะครับอันนี้รสนิยมส่วนตัวผมว่ามันสวยกว่าขอบเบเซลของเจ้านาฬิกาโค้กรุ่นยอดนิยมถึงจะเป็นสีดำแดงเหมือนกันเนี่ยแต่พอเป็นมาร์กเกอร์นาทีที่เป็นสีทองเนี่ยผมว่ามันดูเข้ากันอาจจะเป็นเพราะว่าเราเป็นคนไทยนะครับมีความคุ้นชินของหน้ากากผีตาโขนที่ใช้สีดำแดงสีทองเนี่ยก็เลยทำให้เรารู้สึกแบบอินมากๆจนถึงขนาดที่ว่าผมแทบจะอดใจรอให้ยูทูบเบอร์ฝรั่งเนี่ยมีโอกาสได้รีวิวเจ้านาฬิกาเลยเนี่ยผมอยากฟังความคิดเห็นของเขาจริงๆว่าพอเขาเห็นการใช้สีแล้วการดีไซน์แบบนี้แล้วเนี่ยเขาคิดยังไงมาบวกกับบริเวณรีฮอลที่เป็นสีขาวครีมรับกับสีขาวครีมของสารลูมิไบต์ของมาร์คชั่วโมงเนี่ยมันยิ่งทำให้สร้างคอนทราสต์สร้างมิติให้กับนาฬิกาเรือนนี้เป็นอย่างมากเห็นได้ชัดเลยว่าคนดีไซน์นาฬิกาเรือนนี้เขาเอาใจใส่จริงๆแม้กระทั่งเข็มวินาทีนะครับก็มีการแต้มสีแดงที่ปลายเข็มวินาทีไว้เป็นสีแดงเฉดเดียวกับสีแดงบนขอบบีเซลอินเสิร์ตเลยจะเห็นได้ชัดเลยว่าไซโก้เนี่ยเอาใจใส่นาฬิการุ่นนี้จริงๆไม่ใช่ความบังเอิญแน่นอนพอมาหมุนขอบบีเซลนะครับก็ให้น้ำหนักกำลังดีมีความหนืดมีความแน่นหนากำลังดีไม่รู้เพราะว่าหน้าตามันสวยหรือเปล่านะครับทำให้เวลาใช้งานเนี่ยผมรู้สึกว่าดีไปหมดเลยรู้สึกเหมือนกับตัวเองมีไบแอดยังไงก็ไม่รู้ทั้งตัวเรือนและสายของนาฬิการุ่นเนี่ยให้สแตนเลสสตีลแบบ 316L ก็คือสแตนเลสสตีลที่ใช้กับนาฬิกาชั้นดีทั่วไปนั่นแหละมีการเล่นทวิสต์ที่หูสายเหมือนกับไซโก้ซูโม่รุ่นพื้นฐานผมชอบที่เขาใช้หูสายเป็นแบบทวิสต์นะครับและมีการใช้งานปัดเงากัดด้านสลับกันเนี่ยมันทำให้ตัวเรือนมีมิติมากขึ้นมากโดยเฉพาะด้านข้างตัวเรือนที่มีการปัดเงาและปัดด้านเป็นแถบเล็กๆไว้เนี่ยไอ้เส้นปัดด้านเนี่ยมันเนียบแล้วก็ทำให้ตัวเรือนนาฬิกาเนี่ยเห็นชัดเลยว่าเขาเป็นการเล่นสโลปดูมีมิติขนาดที่ว่าผมรู้สึกว่านาฬิกาสวิตช์ระดับกลางๆเนี่ยเป็นนาฬิกาที่แข็งทื่อไปเลยแม้กระทั่งบริเวณปลายลักเนี่ยไซโก้ก็มีการเล่นเหลี่ยมสันและปัดเงากับด้านสลับกันเห็นได้ชัดเลยว่ารุ่นเนี่ยเขาเอาใจใส่มากๆพูดเต็มปากว่าเจ้าไซโก้เลยเนี่ยเป็นนาฬิกาที่ยิ่งดูยิ่งชอบยิ่งดูยิ่งใช่โอเคเรามาดูกันต่อที่บริเวณสายนะครับสายของเจ้าไซโก้เลยเนี่ยเป็นสายที่แทบจะไม่มีอะไรแตกต่างจากเจ้าไซโก้ซูโม่ปกตินะครับตัวสายจะมีการปัดเงากับด้านสลับกันไว้ให้ตัวล็อกสายเป็นแบบปัดด้านนะครับแต่ว่ามีการปัดเงาด้านข้างเล่นกินขอบขึ้นมาจนถึงด้านบนนิดหน่อยทำให้ดูสวยงามลงตัวสายรุ่นนี้ก็ตามมาตรฐานนาฬิกาดำน้ำของไซโก้นะครับคือจะมี extension สูตรให้ด้วยโอเคผมว่าน่าจะจบแล้วนะครับกับสเปคเรามาดูข้อดีข้อเสียกันข้อดีข้อแรกของเจ้านาฬิการุ่นนี้ก็คือว่าสวยนะครับคือผมแทบนึกไม่ออกเลยว่าผมเคยใช้คำว่าสวยมาเป็นข้อดีของนาฬิการุ่นไหนมาก่อนหรือเปล่างั้นเอาใหม่ขอเปลี่ยนมาใช้คำว่าเขามีดีไซน์ที่ลงตัวเป็นอย่างมากโดยเฉพาะการใช้เฉดสีข้อดีข้อที่2คือเขาเป็นนาฬิกาที่มีการเก็บงานที่เนียบนะครับโดยเฉพาะตัวเรือนและหน้าปัดเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นนาฬิกาที่เนียบจนทำให้เวลาใช้งานเนี่ยผมไม่คิดถึงนาฬิกาสวิสแล้วข้อดีข้อที่3คือให้กระจกแบบซัฟไฟร์คริสตัลกันรอยขีดข่วนนะครับซึ่งนาฬิกาสำหรับผมเนี่ยพอมันไม่ใช่กระจกซัฟไฟร์คริสตัลเนี่ยไม่รู้เป็นอะไรผมมักจะเจอมันเป็นรอยค่อนข้างเยอะอยู่ทุกทีก็เลยทำให้คุณสมบัติที่สำคัญสำหรับผมเนี่ยนาฬิกาเรือนนั้นต้องเป็นกระจกซัฟไฟร์คริสตัลข้อดีข้อที่4คือมีความเป็น Limited Edition และที่สำคัญยึดโยงกับประเทศไทยนะครับ Limited Edition ผีตาโขนเนี่ยไม่รู้อีกกี่ปีกี่ชาติถึงจะมีนาฬิกาแบรนด์ดังที่มี Limited Edition แบบนี้โอเคมาถึงข้อเสียกันบ้างนะครับข้อเสียแรกเนี่ยก็จะยึดโยงกับข้อดีข้อสุดท้ายตะกี้นี้นะครับก็คือว่าด้วยความที่เขาเป็น Limited Edition และคุณภาพสูงเนี่ยราคาของเขาอยู่ในระดับที่ 39,800 บาทแต่เดี๋ยวก่อนนะครับเพื่อนๆที่คิดว่าราคา 39,800 เนี่ยราคาสูงแล้วในอนาคตอันไม่ไกลเนี่ยเราอาจจะได้เห็นนาฬิการุ่นเนี่ยราคาขยับสูงขึ้นไปกว่านี้อีกอันนี้ก็มีโอกาสเป็นไปได้นะครับไม่ใช่ว่าเป็นไปไม่ได้ผมยกตัวอย่างเจ้านาฬิกาไซโก้เต่าจิมเบเนี่ยที่เปิดตัวที่ 20,000 กว่าบาทปัจจุบันเนี่ยราคาไป 3-4 หมื่นบาทคือแพงกว่าราคาของใหม่เป็นเท่าตัวแล้วซึ่งไซโก้เต่าเพื่อนๆก็รู้อยู่ว่าเป็นโมเดลที่ต่ำกว่านี้ข้อเสียข้อที่2สำหรับผมนะครับก็คือที่สายนะครับตัวล็อกสายเนี่ยเขายังให้แบบเหล็กพับอยู่ซึ่งสำหรับผมเนี่ยตัวล็อกสาย
ายแบบเหล็กพับเนี่ยมันดูไม่แพงถ้าเทียบกับตัวล็อกสายของนาฬิกาสวิสหรูๆรุ่นใหม่ๆที่เขาให้เป็นเหล็กขึ้นรูปข้อเสียข้อที่3สำหรับผมนะครับผมเสียดายนิดนึงตรงที่จริงๆแล้วถ้าได้ขอบ bezel insert เป็นแบบเซรามิกเนี่ยก็จะทำให้เจ้านาฬิการุ่นเนี่ยมีความสมบูรณ์แบบมากขึ้นอีกมากแต่ว่าอย่าลืมว่าขอบฟิล์มก็มีข้อดีนะครับเวลาผ่านไปแล้วเวลาขอบฟิล์มเขาเฟดเนี่ยบางครั้งก็เป็นที่ทวินหาของนักสะสมอยู่เหมือนกันซึ่งผมคิดว่านี่ก็เป็นข้อเสียทั้งหมดเท่าที่ผมนึกได้นะครับมาถึงบทสรุปกันเจ้านาฬิกาไซโก้ซูโม่ลิมิเต็ดอีดิชั่นผีตาโขนเดินเนี่ยผมให้9 เต็ม 10นะครับซึ่งจะเห็นได้ว่าเป็นคะแนนที่ค่อนข้างสูงมากสำหรับผมและผมตัดไปจุด5คะแนนสำหรับตัวล็อกสายนะครับและอีกจุด5คะแนนเผื่อไว้เผื่อว่านาฬิกาในอนาคตมันเพอร์เฟกต์กันนี้ผมจะได้มีสเกลให้มันอยู่บ้างถ้าไม่งั้นแล้วนาฬิกาเลยเนี่ยจะได้10 เต็ม 10สำหรับผมเลยอย่าลืมนะครับถ้าเพื่อนๆชอบคอนเทนต์แบบนี้คอนเทนต์ที่มีความตรงไปตรงมาเอาดีเทลมาเล่าให้ฟังเอาประวัติความเป็นมาเล่าให้ฟังเนี่ยอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับหรือว่าเพื่อนๆที่มีความคิดเห็นว่าเรื่องนี้สวยถูกใจไหมหรือว่าไม่ชอบตรงไหนเนี่ยมาคอมเมนต์ได้เลยนะครับปกติผมจะเข้าไปอ่านและตอบทุกคอมเมนต์ขณะนี้เป็นเวลา 20:36:40 น.40 วินาทีขอบคุณครับ